อิสลามเขาก็มีแบบข้อบัญญัติชัดเจนว่าการเป็นเพศที่3มันเป็นเรื่องผิดหลักศาสนาเพื่อนก็จะมาลุมแกล้งเราไปบอกอาจารย์โดนทำอย่างนี้มาอะไรเงี้ยอาจารย์บอกกลับมากับเราว่าเพราะว่าเพื่อนเขาหวังดีกับเราอยากให้เรากลายเป็นคนปกติเขาเจอหน้าปุ๊บเขาก็ถามว่านี่เป็นใครชื่ออะไรลูกใครแต่คำถามที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เกิดความอึดอัดคือสรุปอันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอนแรกพี่คิดว่าเป็นพระเราจะปลอดภัยไม่นึกเลยว่าเวลาตอนที่เรามาอยู่ในวงการผ้าเหลืองเราจะโดนล่วงละเมิดตลอดเลยตั้งแต่จำความได้เลยก็รู้ว่าตัวเองไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นแค่เรากับพี่สาวก็รู้สึกเลยว่าเราไม่เหมือนกันเราเป็นเด็กที่ออกห้าวๆหน่อยแต่ในสายตาเขาเราก็ยังเป็นเด็กผู้หญิงพี่จะโดนพูดดักตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเฮ้ยพ่อมึงเกลียดตุ๊ดเกลียดกระเทยก็เราไม่ได้บอกพ่อนี่หว่าว่าเราเป็นแต่อาการตุ้งติ้งของเรามันออกโดยที่เรารู้สึกว่ากูไม่ได้ตุ้งติ้งแต่คนอื่นเขาจะมองออกครอบครัวไม่ค่อยมีใครพูดถึงแต่จะเป็นกลุ่มเพื่อนซึ่งความพีคของมันคือที่บ้านเราเป็นหมดเลย3คนแล้วแบบว่าทุกคนก็แถวนั้นก็จะล้อบ้านเราตลอดเวลาว่าแบบอีตุ๊ดอีกระเทยอีตุ๊ดมาละอีกระเทยมาละอย่างเงี้ยผมเติบโตมาในครอบครัวคนจีนการที่จะไปเจอครอบครัวใหญ่ของคนจีนทุกครั้งก็คือจะเป็นงานเทศกาลเขาก็จะจำไม่ได้หรอกว่าเราเป็นใครถ้าเขาเจอเด็กเขาก็จะถามว่านี่ลูกใครแต่ว่าถ้าเขาเจอคุณพ่อคุณแม่เขาอธิบายถึงเราเขาก็จะพูดว่านั่นลูกสาวซึ่งมันทำให้เรารู้สึกอึดอัดเพราะคำถามต่อมาก็คือสรุปอันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายทำไมแต่งตัวแบบนั้นพี่เป็นคนที่โดนเลี้ยงมาโตมากับศาสนาพุทธถ้าบวชตอบแทนจะให้บุญคุณจุดเริ่มต้นก็คือพี่เริ่มบวชแต่เราพยายามเก็บอาการเพราะว่าเกรงใจผ้าเหลืองเอายังไงดีว่าแต่คงไม่มีใครรู้หรอกว่าแค่บวชแป๊บเดียวเองก็เลยเข้าสู่วงการผ้าเหลืองไปช่วงม.ต้นมันเหมือนเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านมาเข้าโรงเรียนศาสนาควบคู่สามัญอิสลามเขาก็มีแบบข้อบัญญัติชัดเจนว่าการเป็นเพศที่3หรือว่าการแบ่งเป็นทางเพศอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องผิดหลักศาสนาตอนแรกพี่คิดว่าเป็นพระเราจะปลอดภัยมันก็จะมีกลุ่มเด็กวัดเด็กผู้ชายก็จะมาชุมนุมกันในวัดเพื่อนก็จะมาลุมแกล้งเขาก็เริ่มแบบแซวจนถึงขั้นทำร้ายร่างกายจับเล่นบ้างดึงสบงดึงจีวรเราบ้างแค่เดินขึ้นบันไดเพื่อนเดินลงมาอีก3 คน3 คนนั้นตบหน้าเราทีละคนอย่างเงี้ยตอนนั้นเนี่ยเราเรียนเนอร์เซอรี่ก็จะมีชุดเหมือนเป็นยูนิฟอร์มเป็นชุดกระโปรงกับชุดกางเกงของเด็กผู้ชายแล้วก็พกกางเกงไปพอไปถึงเรียนแล้วก็เปลี่ยนเพราะเราอยากจะเหมือนเพื่อนผู้ชายข้างๆครูก็ถามว่าทำไมถึงเอากางเกงมาใส่เขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าไม่ชอบใส่กระโปรงก็ไม่ต้องใส่แต่แทนที่เขาจะอนุญาตให้เราใส่กางเกงที่เราใส่ณตอนนั้นอยู่เขากลับถอดกางเกงเราออกแล้วก็ให้ใส่กางเกงในนั่งเรียนกับเพื่อนๆโดนพวกเด็กวัดจับตัวลวนลามปิดขังห้องเราแก้ผ้าเราละเฮ้ยกูเป็นพระนะหนักสุดที่พี่เจอก็คือโดนพระล่วงละเมิดโดนพระข่มขืนมันไม่ใช่แค่คืนเดียวมันไม่ใช่แค่คนเดียวมันมีการไปจับกลุ่มเล่ากันเฮ้ยเน้นตุ๊ดนี่เอาได้นะแล้วเราแบบอยากหาเหตุผลกับมันว่าแบบทำไมมึงถึงทำแบบนี้แบบไม่หยุดอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องหาที่ปรึกษาแล้วก็ไปหาครูไปหาอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเราโดนตอบกลับมาว่าที่เพื่อนเขาแกล้งเพราะเขาอยากให้เธอเป็นผู้ชายไงซึ่งแบบแล้วกูก็เป็นผู้ชายอยู่ป่าววะกูก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราเคารพมาตลอดแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ละพี่ออกจากศาสนาพุทธสังคมก็กรอบให้เรารู้สึกว่ามึงต้องมีศาสนานะหรือว่ามึงต้องมีหลักยึดเหนี่ยวทางจิตใจก็ลองไปศาสนาคริสต์ดูก็เลยไปคุยกับมิชชันนารีแต่ว่าก็ยังไม่ได้เข้าพิธีรับเป็นเต็มตัวอะไรยังไงค่อยๆเรียนรู้พระคัมภีร์ตอนม.3 มันต้องท่องเขาเรียกว่าหะดีษซึ่งเราก็ท่องไม่ได้ไปขออาจารย์เพื่อสอบซ่อมซึ่งก็มีเพื่อนที่เขาเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยกับเราก็ไปสอบซ่อมพร้อมๆกันอะไรเงี้ยเขาก็ให้เพื่อนผู้ชายคนนั้นไปอ่านต่อหน้าเพื่อนผู้หญิงเพื่อให้มันผ่านไปได้แต่พอเราไปขอบ้างเขาบอกว่ายังไงมึงอ่านต่อหน้าผู้หญิงมึงก็ไม่อายอยู่แล้วนี่มึงต้องท่องให้ได้กูให้เวลามึงมาเป็นปีแล้วมึงถึงท่องไม่ได้มันก็เริ่มมีข้อนึงบอกว่าผู้ชายของเราเนี่ยห้ามมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายหรือว่าผู้ชายที่รักชายคือเหมือนว่าผิดกฎไม่สามารถเข้าร่วมกับคริสต์ได้ก็เลยรู้สึกว่าไม่ตรงปกนี่หว่าคือตอนที่เขาพูดด้วยเหตุผลของเขาที่เขาให้เราด้วยสีหน้าเขาต่างๆมันแบบมันยียวนเรามากเลยแล้วตอนนั้นเรานั่งคุกเข่าอยู่ที่พื้นแล้วเราแบบชกเข้าอย่างเงี้ยเลยแล้วเราก็ร้องไห้นะเพราะเราก็รู้สึกว่าเราเสียใจเหมือนกันแหละมันทั้งโกรธด้วยทั้งแบบทำไมกูทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบอารมณ์ชั่ววูบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยขอลาออกแต่มิชชันนารีแกก็แบบว่าคุณเข้าใจผิดนะครับไม่เป็นไรผู้ชายที่ชอบผู้ชายหรือผู้ชายที่รักผู้ชายเนี่ยก็ยังสามารถเข้าศาสนาคริสต์ได้แต่ห้ามมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายหนักเข้าไปใหญ่พี่ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่วันนั้นคุณพ่อพาไปงานแต่งงานแล้วแนะนำตัวว่าอันนี้เป็นลูกสาวคนเล็กจนสุดท้ายกลับบ้านผมก็รู้สึกว่ามันต้องพูดแล้วแหละอยู่ดีผมก็นั่งแล้วก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าแบบครั้งหน้าเราขอได้ไหมว่าแนะนำเราว่าเป็นลูกคนเล็กเราก็แฮปปี้แล้ว
ทีแรกคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยก็แค่การแนะนำตัวธรรมดาเหมือนกับวันนั้นมันทำให้เขารู้ว่าเรื่องนี้มันซีเรียสจริงๆสำหรับเราคือเอาจริงๆเรื่องโดนแกล้งอะไรเงี้ยดัชชอบแชร์มันจะมีเพื่อนบางคนที่ชอบแบบโดนแซวมาแค่แล้วเขาก็จะมานั่งเศร้ากอบนั่งซึมไปเป็นวันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าบรรยากาศมันเสียว่าอะไรอย่างเงี้ยพอมีคนเริ่มเปิดประเด็นแบบคุยกับเขาขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็จะยกตัวอย่างของเราว่าเฮ้ยอีเหี้ยชีวิตกูแม่งโดนแกล้งมาแบบเหมือนหมาข้างถนนตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบโดนปลาของใส่โดนอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยนะเว้ยอะไรเงี้ยบางสิ่งบางอย่างอะไม่ต้องให้ประสบการณ์มันสอนหรอกเรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่นก็ได้ แต่ว่าคงไปเทียบกับมึงไม่ได้หรอกเพราะว่า ภูมิต้านทานจิตใจมันไม่เท่ากัน ก็จิตใจของมึงอ่ะนี่มันก็จิตใจของกูอะไรกูอาจจะเข้มแข็งของมึงก็จริงแต่ว่าอยากเล่าให้มึงฟังนะอะไรเงี้ยอยากจะทำให้ความรู้สึกที่รู้สึกว่าตัวเองเลวร้ายตัวเองมืดมนมีกำลังใจในการที่จะแบบว่าไม่เป็นไรช่างมันล่าสุดก็คือผมไปงานเลี้ยงรุ่นของคุณแม่ใช้คำแนะนำตัวว่านี่คือลูกชายคนเล็กด้วยซ้ำเรารู้สึกว่ามันเป็นพัฒนาการมากๆแล้วก็เราดีใจมากๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าเป็นอะไรชอบอะไรอย่าปฏิเสธเด็ดขาดชอบผู้ชายแต่ว่าความคาดหวังของครอบครัวต้องการหรือว่าสังคมต้องการให้เรามีลูกแต่งงานโนถามให้ใครคาดหวังคนข้างนอกคาดหวังก็จริงแต่คนทำเป็นเราแล้วเรามีความสุขหรือเปล่าสุดท้ายแล้วมันก็เราก็เป็นแบบเนี้ยเราไม่ต้องไปพยายามเป็นอย่างอื่นเราไม่ได้อยากเป็นผู้หญิงแล้วเราก็ไม่ใช่ผู้ชายที่แบบเป็นผู้ชายแล้วก็เป็นแบบเราที่เป็นแบบเนี้ยแต่งแบบเนี้ยกูอยากเป็นแบบเนี้ยกูชอบแบบเนี้ยงั้นกูก็จะต้องเป็นแบบเนี้ย